สวัสดีค่ะทุกคนบายบายค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะบายบาย See you next time ไป สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปกินจิ้มจุ่มเรามาชวนแม่เลยนี่แล้วก็ลูกสาวเขามาทานด้วยวันนี้พ่อบ้านไม่อยู่ค่ะก็เลยชวนเพื่อนไม่ได้กินมาทานจิ้มจุ่มด้วยมาค่ะทุกคนวันนี้วานทำจิ้มจุ่มทะเลมาค่ะทานไก่ทอด ประเทศกับมาซิม เราทานจิ้มจุ่มเห็นไหมคะทะเลไปดูใกล้ๆค่ะทุกคนค่ะมาสายมันไม่ถึงเห็นไหมมีอะไรบ้างนี่นะคะหม้อจิ้มจุ่มวานอันนี้ทานได้แค่3-4 คนแค่นั้นเองค่ะนี่แหละค่ะของทะเลก็มีปลาหมึกมีเห็ดมีกุ้งมีปลาสดนะคะแล้วก็มีเนื้อหมูหมักใส่ไข่เห็นไหมคะบรรยากาศสำหรับเอเชียค่ะพ่อบ้านไม่อยู่วันนี้หนูล่าเริงค่ะทำจิ้มจุ่มทานมาจ้าทุกคนมาจิ้มจุ่มต่างแดนจิ้มจุ่มอิตาเลียนอร่อยมากๆ They asked my mother where
สวัสดีค่ะ